ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่น้ำตกหินลาดนะครับเราก็เข้าไปดูครับว่าน้ำตกจะสวยขนาดไหนครับผมไปดูกันเลย let's goต้องเดินขึ้นไปอีกนิดนึงครับคนนู้นไปกันนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่น้ำตกนะครับน้ำตกหินลาดนะครับหนึ่งในน้ำตกที่ผมชอบที่สุดครับในเกาะสมุยครับทุกคนได้มาชมนะครับผมยิ้วครับจบไปแล้วครับสำหรับ EP แรกนะครับน้ำตกหินลาดครับอยากให้เราไปไหนก็แนะนำเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปขอบคุณครับที่รับชมอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมช่องเย่ยอกฮิว